บ้านเชียงแหวตั้งอยู่หมู่ที่ 7 เทศบาลตำบลเชียงแหวอำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี เป็นหมู่บ้านที่มีขนาดใหญ่ อีกทั้งยังเป็นหมู่บ้านที่เก่าแก่ที่อยู่ในลุ่มน้ำหนองหาน และยังมีความเป็นมาที่เกี่ยวข้องกับตำนานผาแดงนางไอ่โดยชาวบ้านส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลัก แต่ต่อมาได้มีการจัดการท่องเที่ยวขึ้นที่ลุ่มน้ำหนองหานนั่นคือ การเที่ยวชมความงามของดอกบัวแดงหรือที่เรียกว่าทะเลบัวแดง และยังชมความหลากหลายของนกนานาพันธุ์ ซึ่งถือเป็นการเที่ยวชมธรรมชาติเชิงนิเวศก็ว่าได้ ดังนั้นชาวบ้านจึงได้รวมกลุ่มจัดตั้งโฮมสเตย์บ้านเชียงแหวเชิงอนุรักษ์ขึ้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาพักจะได้สัมผัสกับวิถีความเป็นอยู่ของชาวบ้าน และยังได้ชมความงามของดอกบัวแดงและนกนานาพันธุ์อีกด้วย นี่ไงโฮมสเตย์เข้าไปดูกันเถอะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ครับที่นี่ใช่โฮมสเตย์บ้านของเชิงอนุรักษ์เป็นเชียงแหวนนะครับ ค่ะใช่ค่ะที่เป็นที่ทำการโฮมสเตย์ด้วยที่ทำการโฮมสเตย์ด้วยนะคะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นที่รวมกลุ่มแล้วก็รองรับนักท่องเที่ยวนะคะ เป็นจุดแบ่งนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็จุดรวมทุกอย่าง คือที่นี่รวมทุกอย่างเลยใช่ไหม ใช่ค่ะรวมโฮมพาแรงด้วยใบสีสวนบางทีถ้าเกิดใหญ่ๆแล้วก็จะไปศูนย์กลางบ้านนะคะแล้วก็จะเป็นศูนย์รวมที่ทำการโฮมสเตย์ก็เป็นศูนย์รวมของสถานบริการน้องๆมาเที่ยวอะไรเงี้ยหรือว่านักเที่ยวมาก็มาพักผ่อนมาเล่นในสวนหลังบ้านกาลาการน้ำหรืออะไรก็แล้วก็เป็นจุดขายก็คือของเราตัวนี้จะผลิตสินค้าเองนะคะจะเป็นพวกผ้าขาวม้าอันนี้จะเป็นผ้าลายบัวแดงนะคะเป็นผ้าตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของกรุงภาวะปีนะคะสีตัวนี้นะคะสีผ้าขาวม้าลายบัวแดงสีขาวสีกรลายเขียวจะเป็นเอกลักษณ์ของกรุงภาวะปีแล้วก็จะมีกะลามะพร้าวนะคะก็จะมีหลายอย่างนะคะอันนี้เป็นผ้าย้อมสีจากบัวแดงตัวนี้นะคะย้อมจากเกสรบัวนะคะตัวนี้ใช่ค่ะเป็นนุ่งเรียบแต่อันนี้จะย้อมหมัก สีจาก ร้อนใช่ อันนี้ร้อนจะมีร้อนกับเย็น ถ้าเย็นเขาจะไม่ยับแต่เขาต้องการยับก็จะไม่ร้อนอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้จะขึ้นชื่อนะคะ ก็จะมีการตัดด้วยของเราก็จะมีพอทอเสร็จก็จะมารับตัดรับแก้แล้วก็จะมีทีมงานมือช่างเป็นคนตัดเสื้อตัดอยู่ที่ศูนย์ของคุณภาวะปีนะคะทำชาบัวแดงลูกประคบโคตรไฟบัวผ้ามันคองหลายอย่างจะมีน้ำชาบัวแดงด้วยนี่จุ่มพร้อมชงเลยนะคะตัวนี้เป็นขายดีด้วยลูกประคบตัวนี้กลุ่มก็ทำเองนะของเราก็มีโลโก้ที่ดีทำเองนะคะแต่กลุ่มเราจะแยกเป็น5 หมู่บ้านนะคะค่ะคือตัวประธานกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ก็จะมารวมกันเหมือนเดิมสินค้ามารวมกันตัวคนก็มารวมกันเหมือนกันเพียงแต่น้องๆมาช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาดำนามันก็เลยบุคลากรจะน้อยลงเนี่ยผ้าขาวม้าเนี่ยตัวนี้ขายดีนะคะตัวนี้ขายดีมากเนี่ยวัยรุ่นก็จะทำลักษณะนี้มัดเอวถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็จะคลุมไหล่ตัวนี้สามารถคลุมไหล่มัดเอวโค้งโหมมัดเอวได้นี่คลุมไหล่ได้ใส่อยู่ก็คลุมไหล่หรือว่าแล้วแต่เรานะคะว่าแอปใช้มัดเอวขายดีตัวนี้นะคะนี่ขายดีมากที่มีหลายแบบที่จะน้อยอยู่นี่เป็นทอมือเป็นผ้าตัดที่เป็นผ้าตัดแต่ว่าผ้าทอเนี่ยนะคะครับเนี่ยพาไปดูโฮมสเตย์ที่พักของโฮมสเตย์ว่าเป็นยังไงครับโอเคค่ะตามมาเลยค่ะมาเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นนะคะจะเป็นตรงข้างบนนี้จะเป็นที่พักของนักท่องเที่ยวหมดเลยค่ะของส่วนที่มาเยือนหมดนะคะตรงนี้นะคะก็จะพักแบบว่าเข้ามาหลายคนรองรับได้กี่คนครับรองรับตรงนี้ได้10 คนนะคะทั้งหมดจริงๆก็ได้10 คนแต่ว่าเคยนอนถึง20 คนแล้วก็ยาตรงนี้ก็จะนวดด้วยนะคะก็นอนยาวไปเลยค่ะ20 คนก็นอนในห้องคนละ3 คนแล้วบางทีเขาไม่อยากนอนที่อื่นก็นอนเสริมข้างล่างที่มีที่นอนเสริมให้ในห้องนี้นะคะแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกของเราคืออะไรครับเป็นความสะดวกสิ่งอำนวยความสะดวกก็อันนี้จะเป็นพัดลมใช่ไหมคะเป็นก็จะมี Wi-Fi ให้นะคะเป็นพัดลมก็ต่อไปก็จะมีห้องแอร์อยู่ทางโน้นนะคะก็จะสร้างเพิ่มก็มีห้องแอร์แล้วก็จะมีเครื่องกาแฟเป็นกาแฟสด
ที่เราไม่มีอะไรแล้วก็เพิ่มเรื่อยๆนะคะแบบนี้นะคะคือเพิ่มมูลค่าสินค้าใช่ค่ะก็คือตรงที่เราได้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เอามาเพิ่มตรงนี้ค่อยๆเพิ่มคือเราไม่ได้ว่าเอาเงินเลยมาลงทุนค่ะเอาบ้านที่เรามีอยู่มาทำเป็นโฮมสเตย์บ้านที่เรามีอยู่แล้วมาดูแลรักษาแล้วก็เก็บอัตราดีไว้แค่นั้นเองค่ะไม่ใช่เคยเรียกร้องอะไรหรือเปล่านักท่องเที่ยวประทับใจค่ะก็ไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงค่ะไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงไม่อยากให้ทำอะไรมากเพิ่มเติมก็ให้รักษาไว้แล้วก็มีให้เพิ่มบางอย่างก็คืออาจจะมีไอ้ที่มันขาดหายไปแค่นั้นเองค่ะเล็กๆน้อยๆอยากแบบสัมผัสวิถีใช่ค่ะเขาบอกให้ตอกตะปูเยอะๆในห้องน้ำให้มีที่แฝงแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้แบบนั้นที่จะมาอยากสัมผัสแบบนี้ถ้าอยากพักคุณแบงก็ไปโรงแรมแล้วไม่ได้อยากมาแบบนี้ก็อยากมาโฮมสเตย์ต้องมาสัมผัสใบไม้ใบหญ้าในสวนเดินแบบนี้นักท่องเที่ยวได้พักผ่อนตามแบบนี้มาบ้านตัวเองค่ะเหมือนญาติคนหนึ่งที่มาพักบ้านตัวเองนะคะแล้วก็มาเยี่ยมเยียนนะคะถามว่าให้ทานให้ญาติทานกินด้วยกันร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้ต้องเป็นห้องพัดลมเพราะว่าต้องทำมันใช้บ้านเก่าเลยบ้านเก่าต้องทำให้ไม่ชิดกว่านี้ถึงจะติดแอร์ได้ก็เลยเป็นห้องพัดลมแค่อย่างเดียวขึ้นมาที่อย่างบริเวณนี้จะเป็นที่จัดร้านนี้เป็นที่จัดเวลานักท่องเที่ยวเคยมาถึง200 คนจากที่นี่ตรงนี้เป็นเรือนอะไรคะเปิดเป็นร้านกาแฟใช่ไหมกินกาแฟแล้วก็ขายพวกชาบูแดงสกีบูแดงที่เกี่ยวกับบัวนะคะขนมข้าวที่บูแดงเราจะมาทำตรงนี้ค่ะที่เกี่ยวกับบัวแล้วเราก็จะทำโรงเรือนที่ทำพวกข้าวที่กาแฟชาบูแดงพวกแจ่วบองบูแดงพวกนี้เนี่ยในเรือนของเขาก็เป็นชุมชนมาทำช่วยกันค่ะช่วยกันทุกคนมาก็คือเวลาทำเขาจะมาทำเป็นเดือนหนึ่งกับ2 ครั้ง 3 ครั้งอย่างเงี้ยค่ะมาทำรวมกันก็จะเห็นกันเต้นเวลามาทำแต่ถ้าเกิดช่วงว่างก็ไปทำงานที่ใครที่เขาเรียกกันใครบ้างก็ช่วงดำนาใช่ไหมคะถ้าใครบ้างก็มาใครไม่บ้างก็ไม่เป็นไรแต่ต้องรับผิดชอบก็บอกต้องรับผิดชอบต้องร่วมกิจกรรมแต่ถ้าเดือนไหนรับแขกอย่างเดือนไหนที่มารับแขกเข้าบ้านที่เข้าบ้านก็ต้องมาร่วมกิจกรรมด้วยมาร่วมกันนะคะช่วยกันเป็นทุกคนในหมู่บ้านต้องมีส่วนร่วมใช่จริงๆแล้วนะถ้าเขาไม่ยุ่งนาเขาจะร้อยมาลัยกองพวกหนูนะตอนนาก็จะมารอรับแล้วมากองพวกหนูเขาติดไปแล้วนะตอนนี้น้องเขาจะพากันเป็นทางเรือตอนนี้ก่อนเป็นทางเรือต้องไปว่าไปปลูกผาแดงกับพวกพญาของก่อนมาพวกพญาของกับพวกทางเรือลงเรือไปซื้อผักเนาะตรงนี้แหละค่ะนี่ก็เป็นเส้นทางสมัยก่อนนั่นนี่เป็นบ้านหลอนย่าเป็นชาวบ้านของเก่าทุกอย่างท่านก็เห็นในทะเลที่น้องหน่อยที่ร้านเขาคุ้มกันก็จะเป็นคนขายของในบ้านในชีวิตในบ้านร้านนี้ก็สิเห็นไทยหน้าสีหยาแดงกลุ่มสีหน่อยแดงเด้อเพราะว่าปกติจะไม่เห็นไทยหน้าในกลุ่มสีหลายมากเขาไปดับหน้ากับตัวหน้าเป็นอะไรค่ากับไปดับหน้าเขาอยากดับหน้าบ่ค่าไปดับหน้าเด้มือว่านี่มือเสาแต่มากกว่านี่เราเสาเนาะสิค่าไปดับหน้าของแม่ผ่านอยู่นะคะนี่ก็สิเป็นเขาเป็นลายพระพุทธปูพญาขอมน้องเขาสิพี่ปูพญาขอมมาปูผาแดงนะคะประจำนะคะไปกับหน้าผาแดงนั่นเลยของเขาเกิดจากเกิดเลยล่ะค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใช่ค่ะแล้วก็มีหลวงปู่สารหลวงปู่แสนนะคะพิธีหลวงปู่สารหลวงปู่แสนของเราที่เป็นวัดเก่าหน้านะคะเป็นท่าน2 ท่านอีกแล้วก็มีหลวงปู่แสนองค์จริงนะคะที่แบบข้างบนที่3 องค์ไม่มีอันนี้เนาะเดี๋ยวลงสบายจะค่ะเชิญค่ะเนาะกำลังไปนะคะกำลังมาสบายก็ถูกต้องตอนนี้เราเดินทางมาถึงศาลปู่พญาขอมนะครับ
กคนจะมาทุกวันพุธเลยนะคะจะมีตามประจำค่ะตรงนี้นะคะ จะเป็นข้าวบ้าน ใช่ค่ะ เฮ้ยร้านสิบเอ็ดเขาเรียกบัวแดงมาจากแต่ก่อนสารคามมาจากสารคามมาศึกษาถึงงานกองปกปักรักษาเด้อพอมีเกี่ยวกับที่พวกเราการดูงานจะให้ไปกองว่ากองคนใดนับถือหรือสร้างเขาเรียกบัวแดงเข้าดอกบัวเด้อเป็นศิลาแรงประมาณศิลาแรงค่ะแต่มันนานมากเลย ขุดพบบริเวณไหนคะ ในโรงอาหารไม่ได้ขุดนะโผล่ขึ้นมาเองแบบขึ้นมาเองเลยข้างล่างก็จะมีถ้วยชามมีหม้ออะไรเห็นหมดนะจะมีในโรงอาหารมีหมดทุกอย่างมีอะไรมีหมดทุกอย่างเจอเพราะมันเป็นเมืองเก่าไงเราจะพาขึ้นดอยหลวงด้วยรู้จักไหมดอยหลวงเป็นบ้านพญานาคจะพาขึ้นไปมันจะเป็นวัดด้วยในกว่าปีแล้วนะคะ6 ท่าค่ะมี6 ท่าแต่นี่ท่าที่1บ้านเดียมท่าที่2ท่าที่3อยู่ก็บ้านเดียมท่าเล็กก็ท่าเล็กมี2 ท่าแหละน้ำย้อยตรงที่ยุชันดูแลใช่ก็จะมีการประชุมร่วมกันก็จะมีประธานของท่าทีมเรือนะคะของกลุ่มเรือประธานกลุ่มเรือประธานใหญ่ประธานรองก็จะดูแลด้วยกันจะมีสีประจำแต่ละเรือด้วยแต่ถ้าเป็นตรงนี้หน้ามาจะเป็นการเพื่อ3 เดือนนะคะของเราก็จะมีงานเหมือนกันมีการจัดงานตรงนี้เหมือนกันนะคะทุกอย่างแต่ช่วงหลังจากฤดูไม่ใช่ฤดูการเพื่อ3 เดือนก็มาได้แต่เรือก็จะมีประจำที่นี่บายแต่ก็จะมาเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะแต่เพลินตอนนี้บัวมันขึ้นกับสวยมันขึ้นนอกฤดูมันสวยไงช่วงนั้นน่ะมันยังไม่งามตอนที่3 เดือนเมื่อปีที่แล้วธันวามกรากุมภาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้เราเกิดจากชุมชนจริงๆแต่ถ้าเป็นท่าแรกที่ก็ไปทำแต่คนที่ทำเรือด้วยความที่มันฉุกละหุกเขาจะมีคนเดียวกันก็เลยกลายเป็นไม่แบ่งปันให้คนอื่นมันประมาณเราไม่ได้ว่าแต่ว่ามันต่างกันเหมือนเขาจะทำเป็นชิ้นใช่อันนี้จะเป็นลักษณะบริหารจากที่เราก็คือเรือทุกลำจะต้องเข้าส่วนกลางทุกลำนะคะก็จะมีข้อบังคับกลุ่มของเรือมีกฎหมายใช่มีข้อบังคับกลุ่มของเรือของชาวบ้านเราจะมีข้อบังคับทุกคนก็จะมีเงินส่วนหนึ่งก็เข้าเทศบาลช่วยเทศบาลในการบริหารเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งขึ้นในชุมชนตรงนี้นะคะเทศบาลช่วยมามีส่วนร่วมทุกคนก็คือทั้งอสมเนี่ยทุกคนนะคะในชุมชนมีส่วนร่วมกันหมดเลยนะคะช่วงที่มาเนี่ยก็จะมาดูแลกันช่วงเทศกาลจะมีพวกที่ก็จะมาให้อุถัมมาขายแล้วมีจัดเล้าให้ชาวบ้านเนี่ยขายของเป็นสัตว์เป็นส่วนยังมักเก็บเสือจังเลยยังมักเก็บพักดีมาได้ช่วงนี้ก็จะมีอนุรักษ์ก็คือให้แบบในช่วงกระผมรักตัวรักนกที่หายากอะไรอย่างนี้ก็จะคอยดูแลแต่ว่าก็ยังเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านที่ทำอาหารกินหาปูหาปลาหาไปขายก็คือต้นทุนคือโรงแรมอย่างเดียวตรงนี้นะคะอย่างแม่น้ำนี่ก็หาปลาเก็บสายบัวแล้วมาบัวมันมีเรื่องอะไรแบบนี้เนาะสามารถไปขายได้ยังเป็นรายได้ของสวยเป็นอย่างไรเชอรี่อีกนะคะเชอรี่ก็สวยขายไปขายเก็บกุญแจก็จะขึ้นมาใหม่แต่ถ้าน้ำเยอะเนี่ยส่วนหนึ่งก็จะมีฝนอยู่เราวิ่งมาอัดคันจะตัดเขามั่งโดนมั่งไม่โดนนะก็โดนแต่ก็มีส่วนเหมือนกันมีส่วนหลายๆส่วนเพราะว่าบางคนมาเที่ยวเยอะๆเนี่ยสาเหตุอะไรที่ทำให้กลัวเนี่ยขึ้นช้าเรือทางโน้นก็วิ่งท่าโน้นกับแชร์แลก็วิ่งมาใช่ไหมแชร์แลก็จะมาทางโน้นใช่ไหมแชร์แลวิ่งกลับมาทางนี้นะก็จะมาขึ้นดอนหลวงบ้านเดียก็วิ่งทางนี้แชร์แลวิ่งทางนี้ต่างคนต่างวิ่งมันก็เลยเยอะเนาะกลัวก็เลยนะไม่ประมาณอันนั้นจะเป็นดอนหลวงนะคะเป็นวัดนะคะวัดดอนหลวงคือใช่บ้านพญาขอแบบนี้นะคะจะเหลือตรงนั้นแหละเป็นหมู่บ้านพญาขอที่อันนี้จะเป็นหนองหานที่
ชื่อวัดไหมคะวัดดอนหลวงค่ะนานตั้งแต่มาตำนานเป็นตำนานผาแดงนางไอ่ที่หนองหานนั้นล่มลงไปก็จะเป็นการเป็นหนองหานที่ต้องกินเนื้อกระรอกก่อนนะคะใครที่ไม่ทานก็จะไม่เป็นไรแต่คนที่ทานก็จะหนองหานก็ล่มลงไปก็จะเหลือจะมีแม่ไม้ที่ไม่ได้กินเนื้อนี่ก็จะอยู่ที่วัดดอนแก้วในแม่ไม้ก็คือวัดดอนแก้ววัดเจดีย์วัดดอนแก้วก็จะเหลือนี่เป็นบ้านหมู่บ้านหนึ่งของพญาปอบบ้านพญาปอบตรงนี้เขาเรียกหออะไรนะคะดอกบัวจะบานช่วงประมาณกี่โมงคะถึงกี่โมงดอกบัวจะบานแต่6 โมงเช้าดูได้ถึงเที่ยงค่ะไม่เกินเที่ยง11 โมงถึง11 โมงเช้าจะสวยมากถ้าเที่ยงไปมันก็จะ6ค่ะ6ก็จะดำบัวจะไม่แดงถึงให้เล่นแค่ตอนเช้าอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าช่วงบ่ายมาคนก็มาเที่ยวเหมือนเดิมก็มาดูทิวทัศน์ดูวิวดูอะไรอย่างเงี้ยมันดอกดูดอกบัวมันจะเหมือนมีนกมีอะไรให้ดูในข้างหน้าเนี่ยสนมนี่ลอยได้เหรอนี่คือสนมนะถ้าเกิดหน้ามกราคมตรงนี้ก็จะเป็นลานกว้างตรงนี้ก็ที่เป็นเวิร์กที่เห็นบัวแดงเยอะๆนะตรงนี้แหละค่ะอันนี้จะพาไปทางเปลี่ยนทิศลงไปเปลี่ยนที่ออกไปไหนบ้างคะหรือว่าครอบคลุมโค้งชีมูลค่ะห้วยสัมภาษณ์เป็นเชื่อมโยงไปเลยค่ะต่อไปเนี่ยมันจะมีคลองน้ำเป็นห้วยสัมภาษณ์ลงมาหนองหานเราห้วยสัมภาษณ์เขื่อนปลาลำปาวก็จะออกปาวลำปาวอำเภอวาปีแล้วก็มาห้วยสัมภาษณ์ไม่ได้ไหลมาจากห้วยสัมภาษณ์ไปทางนู้นขึ้นดูมันเป็นเส้นของสายน้ำมารวมกันที่นี่เป็นเส้นของสายน้ำแต่ละสายแล้วก็มารวมกันที่หนองน้ำแห่งนี้เขื่อนลำปาวไปห้วยสัมภาษณ์มาลงที่จุดนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นเชิงท่องเที่ยวค่ะถ้าเกิดว่าเราจะเป็นเชิงท่องเที่ยวในแบบนิเวศใช่ไหมคะคือถ้าเรารักษาไว้ได้ก็คือถ้าเป็นชาวบ้านรักษาไว้ไม่ได้ก็คือถ้าแต่ว่าเราเห็นมันก็นายทุนนะมาลงเยอะนายทุนมาความสู้ที่อย่างนั้นเต็มมากของเราเอาของกลุ่มเราหรือว่าเอาท่าเรือมันจะมีท่าเรือที่2นี่นะท่าเรือแรกเขามีการทำโดยจังหวัดอยู่แล้วมันก็มีผลพ่วงมาจากท่าเรืออันบ้านเรือนที่ท่าเรือแรกที่เราโปรโมทจนดังอันดับ2ของโลกก็จากหน่วยราชการต่างๆนะคะพัฒนาชุมชนอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าช่วงหนึ่งมันมีนายนิคมที่มาเป็นผู้ว่าจังหวัดแกจะบูมมากใช่ไหมก็จะไปติดไว้ที่สุวรรณภูมิอะไรเงี้ยก็เลยฮอตก็เลยติดอันดับนะคะมันก็เกิดจากตรงนั้นพอมาเปิดท่าที่2ที่3ที่4ที่5อะไรเงี้ยตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าจุดขายก็คือที่เราไปดูมันอยู่แล้วแต่เรื่องคอนเซ็ปต์ก็อยู่ที่กลุ่มก็ทำอยู่แล้วแล้วก็มีในกูเกิลก็เข้าไปในนั้นก็โอเคได้แล้วพอไปเซิร์ชก็เจอแล้วอันนี้ก็ติดตามไปทางตอนนี้มันก็มาที่ปลายที่เว็บของเราก็ทำของที่สนามแล้วก็มีส่วนตัวด้วยแล้วก็ลงมาบ่อยขึ้นแล้วก็ปากต่อปากทุกคนเขาชินแล้วไงคะเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเขาเลยชินกับการที่เจอนักท่องเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยวแต่ก่อนที่แรกๆนะแต่ว่าเราจะมีเคสพาไม่พานั่งรถนี่นะตื่นเช้ามาเราจะพานั่งรถแต่นะคะลองดูรอบๆลองหาก่อนแล้วมาลงเรือแล้วก็นั่งเลยแต่ไปรอบๆหมู่บ้านค่ะไปไหว้ตรงปูตรงนี้ค่อยกลับมาเราจะนั่งเลยแต่เขาจะชอบบรรยากาศข้างบ้านแล้วไปดูกลุ่มแต่ละจุดแต่ก่อนจะมีจุดแต่ละจุดจัดไว้ให้ก็คือในการทำข้าวการทอเสือการทอผ้าอย่างนี้ค่ะก็จะมีจุดแต่ละจุดที่ต้องการเขาก็จัดให้ก็จะบอกว่ามีจุดที่มาแต่ละจุดจุดเราก็จัดให้เปลี่ยนแปลงให้แล้วกฎระเบียบที่ว่าจะกดเข้าไปทำที่ให้เป็นการร่วมกันก็ตรงนี้เขามีกฎข้อระเบียบก็คือกฎที่จะลงมาต้องเที่ยวใช่ไหมที่ใช้ร่วมกันก็ไม่ให้พูดเสียงดังไม่พูดถึงสัตว์ที่อะไรนี่ถ้าไม่จำเป็นก็ให้ใส่เสื้อชูชีพแล้วก็ดูแลร่วมกันนะคะดูแลร่วมกันโดยที่ว่าช่วงที่เป็นหน้าเทศกาลนะคะจะมีประเด็นก็จะมีช่วงไม่ให้เก็บดอกบัวบริเวณที่ไม่เก็บดอกบัวไม่ถอนเอาขึ้นมาเลยไม่ให้ปล่อยให้ทำธรรมชาตินะคะทีนี้ก็จะใช้ร่วมกันคนก็จะมีต้องเราจะมีอนุรักษ์ค่ะอนุรักษ์เราจะมีกลุ่มอนุรักษ์อยู่ใช่จะมีเชนเวทอยู่เขาจะมีกลุ่มที่ตั้งมาปีที่แล้วนู่นนะคะแต่ว่าปกติชาวบ้านเขาก็ดูแลกันอยู่นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาใช้ได้หมดเลยทั้งถูทั้งอะไรที่ญาติค่ะที่เขาไปทอเสือนะคะตรงนี้ปัญหาเราจะมีเยอะมากที่ว่ากลุ่มทอจะเกิดขึ้นมานี่นะเขาจะใช้ว่าตัดแล้วเขาก็
เก็บไปแล้วก็ขึ้นมาใหม่ก็ดูแลร่วมกันคือเป็นการลงแรงก็คือลงแค่ลงแรงแล้วก็มาหากิน ก็คือว่าชาวบ้านใช้วัสดุจากธรรมชาติ ใช่ใช่ ทางได้ทำเสือ ใช่ทำเสือมั่งก็เป็นการเสริมรายได้เป็นแปรรูปเป็นใช่เป็นหลักเราก็เหมือนเอาจากธรรมชาติวัตถุดิบที่เรามีแปรรูปค่ะแปรรูปทำให้ดูเป็นแพ็กเกจขึ้นมาเพิ่มมูลค่าค่ะแล้วก็พอเรามีการท่องเที่ยวเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวแล้วใช่ไหมเราก็ต้องทำยังไงเราจะสร้างอัตลักษณ์ของเราเพื่อมีอัตลักษณ์ของเราแล้วทีนี้เรามีการย้อมผ้าจากกีบบัวแดงย้อมผ้าจากกีบบัวแดงมีผ้าที่สะพานก็ดูขายดีด้วยผ้าจากกีบบัวแดงจะนุ่มแล้วก็มันจะสีของบัวขายดีเพราะว่าในเขานิยมธรรมชาติคือเราเอาจากเป็นวัตถุดิบที่เรามีอยู่ค่ะมาเพิ่มมูลค่ามาสร้างอัตลักษณ์ของเราให้มันโดดเด่นกบเนี่ยในทำเสือกบนะคะตอบแล้วไปทำชาไปทำสายบัวไปขายไปแกงสายบัวปลาก็หาได้ตลอดปีแล้วก็ใช่ค่ะแล้วเราเก็บระเบียบร่วมกันต้องดูแลรักษาไว้เพื่อให้มันอยู่คงอยู่โดยแบบไม่มีธรรมชาติตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลงไปเพราะเขามีจำนวนบางทีเขามีอะไรของเขาในตัวในเขาอยู่แล้วค่ะก็ต้องรักษาร่วมกันในการค่ะก็จะไม่มีกฎนี้เราก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งกฎข้อบังคับของอย่างเราจะเป็นร่วมกันชาวบ้านก็อยู่ตรงนั้นเราตรงนี้ได้หัวบัวก็จะเป็นบัวเชื่อมนะคะแล้วก็ทำน้ำรากบัวแล้วก็ตำหัวบัวหรือไม่เราจะตำแล้วก็จะขายเป็นบัวเชื่อมจะเป็นหัวบัวหลวงไหลบัวก็คือไหลบัวหลวงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสายบัวก็เป็นคนละอย่างกันเป็นคนละบัวสายบัวก็จะเป็นของบัวแดงรู้ใช่ไหมอย่างนี้เก็บสิได้ค่ะ